การลบมุมให้กับวัตถุโดยการใช้คำสั่ง fillet คำสั่ง fillet จะเป็นการลบมุมในลักษณะของการสร้างมุมโค้งขึ้นมาเมื่อเราต้องการลบมุมให้เข้าสู่รายการคำสั่งในรายการ edit โดยคลิกที่ edit หลังจากนั้นให้มองหาคำสั่ง fillet edge เมื่อเข้าสู่คำสั่ง fillet edge ให้คลิกที่คำสั่งจะปรากฏรายการ select edge นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเลือกเส้นนั่นเองเราสามารถเลือกเส้นโดยการนำเมาส์ไปคลิกบริเวณเส้นแล้วจะเห็นรายการรัศมีโค้งขึ้นมานะครับตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้เมื่อเลือกแล้วให้ enter เมื่อกด enter จะปรากฏรายการรัศมีให้ได้กรอกที่นี่ซึ่งถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ให้มองที่สัญลักษณ์ของลูกศรสีฟ้าเราสามารถคลิกที่ลูกศรสีฟ้าค้างเอาไว้แล้วเลื่อนเมาส์เข้าไปทางด้านในหรือด้านนอกนะครับตรงนี้ก็จะสามารถมองเห็นค่าการพรีวิวของรัศมีนั่นเองเลื่อนออกมาแล้วคลิกลงไปนะครับจนกว่าจะพอใจนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะคลิกเลื่อนออกมาได้ตามต้องการปรับก่อนได้ตามต้องการแล้วจึงกำหนดค่าเช่น1หน่วยหรือว่า 0.5 ก็ให้พิมพ์ลงไปแล้ว enter ถ้าหากว่าดูแล้วเยอะเกินไปนะครับค่าที่ต้องการมากเกินไปก็สามารถคลิกเลื่อนปรับเข้าไปแล้วพิมพ์ 0.25 แบบนี้ก็ได้นะฮะก็สามารถที่จะควบคุมได้ในส่วนของความโค้งนะครับก็จะต้องดูว่าเกินออกมาจากขอบหรือไม่นะฮะอย่างเช่นถ้าออกมาแล้วโค้งมากในลักษณะนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้ก็อาจจะต้องปรับดูนะครับเช่นก็จะปรับเป็นตัวเลขที่ต้องการเช่น 0.1 แล้ว enter เมื่อได้แล้วตามต้องการแล้วก็ให้กด enter เพื่อจบคำสั่งตรงนี้ก็จะสามารถลบมุมโค้งขึ้นมาได้เช่นเดียวกันกับส่วนอื่นๆถ้าหากว่ามีการลบในหลายๆตำแหน่งนะครับเช่นเราเข้าไปที่ fillet edge แล้วคลิกเช่นเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3และเส้นที่4ถ้าต้องการลบหลายๆเส้นในครั้งเดียวก็ได้เมื่อเลือกแล้วให้ enter ก็จะปรากฏสัญลักษณ์ลูกศรสีน้ำเงินสีฟ้าตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะก็คลิกแล้วเลื่อนออกมาหรือปรับค่าตามต้องการได้เลยว่าต้องการจะปรับค่าให้เหลือรัศมีความโค้งเท่าไหร่ทั้งเส้นที่เลือกทั้งหมดนะครับทุกเส้นก็จะปรับได้ทั้งหมดตรงนี้เลื่อนออกมาเช่นเหลือ 0.05 enter เมื่อดูแล้วว่าใช้ได้ก็ให้ enter เพื่อจบคำสั่งเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถที่จะลบมุมของวัตถุโดยการใช้คำสั่ง fillet edge นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของเมนูของรายการ edit นั่นเองนะครับ